บางเรื่องราวถูกถ่ายทอดผ่านตัวอักษรบางเรื่องราวถูกบันทึกผ่านภาพเคลื่อนไหวแต่บางเรื่องราวมันถูกจารึกไว้ในสิ่งปลูกสร้างที่ยังคงตั้งตระหง่านคอยบอกเล่าเหตุการณ์แห่งอดีตได้ดังก้องกว่าเสียงใดๆในประวัติศาสตร์ในคลิปนี้อับดุลทิทูบจะพาทุกคนไปสำรวจ7มรดกโลกที่ได้รับการยอมรับจากยูเนสโกว่าเป็นพยานเงียบที่เปล่งเสียงเล่าเรื่องราวความสูญเสียของมนุษยชาติช่วยให้เราเห็นภาพชัดเจนถึงเหตุการณ์ในอดีตและเตือนใจผู้คนทั่วโลกถึงบทเรียนที่ไม่อาจลืมเลือน 1. ปราสาทเคปโคสกาหน้าบนชายฝั่งอันเงียบสงบของแอฟริกาตะวันตกในประเทศกาหน้าเป็นที่ตั้งของปราสาทสีขาวที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานของเพื่อนมนุษย์มานานหลายศตวรรษปราสาทเคปโคสหนึ่งในปราสาทธาตุประมาณ40แห่งที่สร้างขึ้นโดยพ่อค้าชาวยุโรปที่นี่เป็นพยานของประวัติศาสตร์อันโหดร้ายของการค้าทาสข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกย้อนกลับไปในปลายศตวรรษที่15ชาวโปรตุเกสได้ก่อตั้งสถานีการค้าบนชายฝั่งแห่งนี้เป็นเพียงจุดค้าขายสินค้าทั่วไปแต่ในปี 1653 ชาวสวีเดนได้เข้ามาสร้างป้อมไม้เพื่อใช้เป็นศูนย์กลางสำหรับการค้าขายไม้และทองคำด้วยความร่ำรวยและศักยภาพของพื้นที่นี้ทำให้เกิดการแข่งขันอันดุเดือดป้อมถูกยึดครองโดยชาวเดนมาร์กและหัวหน้าเผ่ากวนเชกลุ่มชาติพันธุ์ของกาหน้าแต่สุดท้ายในปี 1665 กองเรืออังกฤษภายใต้การนำของกัปตันเซอร์โรเบิร์ตโฮมส์ได้เข้ามายึดป้อมและเปลี่ยนมันให้กลายเป็นปราสาทอันแข็งแกร่งเพื่อใช้สำหรับการค้าทาสปราสาทเคปโคสกลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางสำคัญของการค้าทาสข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกภายใต้การควบคุมของอังกฤษจนถึงปลายศตวรรษที่ 19 มีการประเมินว่าในช่วงศตวรรษที่ 18 มีการส่งทาสชาวแอฟริกันราว 2,000 ถึง 3,000 คนต่อปีไปยังโลกใหม่หรือทวีปอเมริกาและเชื่อกันว่าระหว่างศตวรรษที่ 15 ถึง 19 ชาวแอฟริกันราว 12.5 ล้านคนถูกจับและส่งข้ามมหาสมุทรซึ่งหลายคนเสียชีวิตระหว่างการเดินทางสำหรับผู้ที่รอดชีวิตมาได้ชีวิตของพวกเขาก็ต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานพวกเขาต้องทำงานหนัก 12-18 ชั่วโมงต่อวันภายใต้สภาพที่เลวร้ายได้รับอาหารเพียงเล็กน้อยและมักถูกทารุณหากทำงานช้าหรือฝ่าฝืนคำสั่งในแคริบเบียนและบราซิลทาสมีอัตราการเสียชีวิตสูงมากจากสภาพงานที่หนักหน่วงและโรคระบาดและมีอายุขัยเฉลี่ยเพียง 7-10 ปีหลังจากมาถึงเท่านั้นทุกวันนี้ปราสาทเคปโคสได้กลายเป็นแหล่งมรดกโลกเพราะมันเป็นหลักฐานของการกระทำอันโหดร้ายของมนุษย์ต่อมนุษย์ด้วยกันเองโดยในปี 2009 บารัก โอบามาพร้อมครอบครัวเคยเดินทางมาเยี่ยมชมที่นี่เพื่อรำลึกถึงความเจ็บปวดของชาวแอฟริกันและเพื่อส่งสารไปยังคนทั่วโลกว่าความโหดร้ายในยุคค้าทาสต้องไม่ถูกลืมเลือน 2. เกาะโกเรเซเนกัลห่างจากชายฝั่งดากาเมืองหลวงของเซเนกัลเพียง 2 กิโลเมตรมีเกาะเล็กๆที่ชื่อว่าเกาะโกเรตั้งอยู่อย่างเงียบสงบแต่ว่าภายใต้ความสงบนั้นเกาะนี้มีประวัติศาสตร์ของความโหดร้ายของมนุษยชาติเกาะโกเรคือหนึ่งในศูนย์กลางสำคัญของการค้าทาสข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกที่ฆ่าอิสรภาพของมนุษย์นับล้านคนเกาะโกเรไม่เคยมีการตั้งถิ่นฐานมาก่อนเนื่องจากขาดแคลนน้ำจืดแต่ด้วยตำแหน่งที่ตั้งอันเหมาะสมสำหรับการค้าขายทำให้มันกลายเป็นเป้าหมายของชาติมหาอำนาจยุโรประหว่างศตวรรษที่ 15 ถึง 19 เกาะโกเรกลายเป็นศูนย์กลางสำคัญของการค้าทาสชาวแอฟริกันนับล้านถูกจับและส่งไปยังทวีปอเมริกาโดยเฉพาะบราซิลที่ในใจกลางของเกาะเป็นที่ตั้งของบ้านทาสซึ่งสร้างขึ้นในปี 1776 เป็นสถานที่กักขังทาสก่อนถูกส่งไปยังอเมริกาและเกาะแคริบเบียนและมีประตูแห่งการไม่หวนกลับตั้งอยู่ภายในประตูบานนี้คือสัญลักษณ์ของความโหดร้ายความสูญเสียและความเจ็บปวดเป็นจุดสุดท้ายที่ชาวแอฟริกันนับล้านได้เห็นบ้านเกิดของตัวเองนักวิชาการประเมินว่ามีทาสชาวแอฟริกันราว 10,000 ถึง 28,000 คนหรือบางแหล่งระบุว่าอาจสูงถึงล้านคนหรือมากกว่านั้นถูกส่งผ่านเกาะนี้ตลอดระยะเวลา 400 ปีของการค้าทาสทวีปแอฟริกาถูกสูบเอาทรัพยากรมนุษย์ออกไปอย่างมหาศาลชาวแอฟริกันนับล้านถูกพรากจากอิสรภาพครอบครัวและบ้านเกิดปัจจุบันเกาะโกเรเป็นหนึ่งในสถานที่ที่รำลึกถึงความทุกข์ทรมานของเพื่อนมนุษย์นับล้านในยุคค้าทาส 3. ท่าเทียบเรือวาลงกูบราซิลที่เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลมีท่าเทียบเรือแห่งหนึ่งที่เคยเป็นประตูสู่ความทุกข์ทรมานของการอพยพครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ
ท่าเทียบเรือวาลงกูท่าเทียบเรือวาลงกูถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นจุดลงจอดของทาสชาวแอฟริกันที่ถูกจับมาจากแผ่นดินแม่ของพวกเขาในช่วงเวลานั้นบราซิลกลายเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางหลักของการค้าทาสโดยรับทาสมากถึง 4.9 ล้านคนผ่านการค้าทาสแอตแลนติกและที่ท่าเทียบเรือวาลงกูเพียงแห่งเดียวชาวแอฟริกันราว 900,000 คนถูกนำตัวมาขึ้นฝั่งโดยไม่สมัครใจท่าเทียบเรือวาลงกูคือสถานที่ที่เรียกความทรงจำอันเจ็บปวดในยุคค้าทาสซึ่งชาวบราซิลเชื้อสายแอฟริกันจำนวนมากสามารถสัมผัสได้อย่างลึกซึ้งตั้งแต่มีการค้นพบซากของท่าเรือในปี 2011 พิธีกรรมที่เรียกว่าการชำระล้างท่าเรือก็ได้เริ่มต้นขึ้นพิธีกรรมนี้เป็นการทำความสะอาดและชำระล้างเชิงสัญลักษณ์เพื่อแสดงความเคารพต่อวิญญาณของบรรพบุรุษชาวแอฟริกันที่มาถึงท่าเรือแห่งนี้ในสภาพถูกจองจำ 4. อนุสรณ์สันติภาพฮิโรชิมาญี่ปุ่นอนุสรณ์สันติภาพฮิโรชิมาหรือที่รู้จักกันในชื่อโดมปรมาณูอะตอมิกบอมโดมเป็นมรดกโลกที่ตั้งอยู่ในเมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่นและเป็นสถานที่รำลึกถึงโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์มนุษยชาติอย่างเหตุการณ์การทิ้งระเบิดปรมาณูเมื่อปี 1945 ที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทันที 70,000 ถึง 80,000 คนและรวมถึง 90,000 คนถึง 140,000 คนภายในสิ้นปีจากผลกระทบระยะยาวโดมปรมาณูเป็นโครงสร้างเพียงแห่งเดียวที่ยังคงยืนหยัดอยู่จากแรงระเบิดขณะที่เมืองทั้งเมืองถูกทำลายและบ้านเรือนกลายเป็นเท่าฐานจึงได้รับการอนุรักษ์ไว้ในสภาพเดิมเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของพลังทำลายล้างที่ร้ายแรงที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นรอบๆโดมมีพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรักษาของใช้ของชาวฮิโรชิมาเสื้อผ้าที่ไม่เกรียมแว่นตาที่ละลายจากความร้อนและเรื่องราวส่วนตัวของเหล่าผู้รอดชีวิตจากระเบิดปรมาณูหรือที่เรียกว่าฮิบาคุชะนอกจากนี้ยังมี Children Peace Monument และ Frame of Peace ที่ยังคงลุกไหม้มาตั้งแต่ปี 1964 จนกว่าอาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมดบนโลกจะถูกกำจัดให้หมดสิ้น 5. อัลชวิตเบอร์เคนัลโปแลนด์อัลชวิตเบอร์เคนลสถานที่ที่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับเหตุการณ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของนาซีและเป็นสัญลักษณ์ของการสูญเสียครั้งใหญ่ของมนุษยชาติในศตวรรษที่ 20 ที่มุ่งกำจัดชาวยิวและกลุ่มที่ถูกมองว่าต่ำต้อยโดยชาวยิวจากทั่วยุโรปจะถูกนำตัวมายังที่นี่โดยรถไฟซึ่งมักถูกหลอกว่าเป็นการย้ายถิ่นฐานไปทำงานแต่ในความเป็นจริงคือการส่งไปสู่ความตายมีการประเมินว่าผู้คน 1.5 ล้านคนถูกส่งมาที่อัลชวิตและจากจำนวนนั้น 1.1 ล้านคนต้องจบชีวิตลงอย่างทรมานโดย 90% เป็นชาวยิวผู้ที่ไม่สามารถทำงานได้เช่นเด็กผู้สูงอายุและผู้ป่วยจะถูกส่งตัวไปยังห้องรมแก๊สทันทีส่วนผู้ที่แข็งแรงจะถูกบังคับให้ทำงานหนักแต่ได้รับอาหารเพียงเล็กน้อยนักวิชาการประเมินว่าช่วงชีวิตโดยเฉลี่ยของนักโทษในค่ายนี้อยู่ได้เพียง 3 เดือนเท่านั้นทุกวันนี้อัลชวิตเบอร์เคนัลยังคงบอกเล่าเรื่องราวของการสูญเสียของมนุษยชาติในฐานะมรดกโลกผ่านซากปรักหักพังที่หลงเหลือห้องรมแก๊สเตาเผาร่างลวดหนามที่ยังคงตรึงอยู่และสิ่งของเหยื่อซึ่งทุกอย่างได้รับการอนุรักษ์อย่างระมัดระวังโดยไม่มีการบูรณะที่ไม่จำเป็นเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของการส่งเสริมสันติภาพ 6. แหล่งอนุสรณ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในรวันดาแหล่งอนุสรณ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในรวันดาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกในปี 2023 ประกอบด้วยสถานที่อนุสรณ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ 4 แห่งที่รำลึกถึงโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์เริ่มต้นที่อนุสรณ์สถานการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คิกาลีซึ่งตั้งอยู่ในเมืองหลวงคิกาลีที่นี่เป็นที่ฝังศพที่ถูกรวบรวมจากทั่วทุกมุมของเหยื่อกว่า 250,000 คนทั่วประเทศต่อไปที่อนุสรณ์สถานการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โมรัมบีเดิมเป็นโรงเรียนเทคนิคที่ยังสร้างไม่เสร็จแต่ในปี 1994 ทางการได้หลอกลวงชาวทุตซีให้มาที่นี่โดยอ้างว่าจะได้รับการปกป้องจากทหารฝรั่งเศสแต่ทว่ามันคือการหลอกลวงเพราะชาวทุตซีราว 50,000 คนถูกฆ่าที่นี่ที่อนุสรณ์สถานยามาตาโบสถ์แคทอลิกที่กลายเป็นสถานที่สังหารหมู่เมื่อวันที่ 10 เมษายน ปี 1994 ชาวทุตซีหลบภัยที่นี่แต่ถูกกลุ่มอาสาสมัครฮูตูโจมตีและฆ่าตายประมาณ 10,000 คนสุดท้ายที่อนุสรณ์สถานบิเซเซโรสถานที่ที่ชาวทุตซีหลายพันคนใช้หลบภัยและต่อสู้กับกลุ่มติดอาวุธฮูตูแต่สุดท้ายชาวทุตซีราว 40,000 คนก็ถูกสังหารหมู่
แหล่งอนุสรณ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในรวันดาเป็นสถานที่ที่แสดงให้เห็นถึงความเลวร้ายของความเกลียดชังและเป็นเครื่องเตือนใจผู้คนจากทั่วโลกให้ได้รำลึกและเรียนรู้จากเหตุการณ์อดีตที่ไม่สามารถหวนคืนเพื่อแก้ไขได้มรดกโลกเหล่านี้เป็นหลักฐานที่ยืนยันว่ามนุษย์นั้นสามารถทำสิ่งเลวร้ายต่อกันได้มากขนาดไหนในโลกปัจจุบันแม้จะมีสงครามอยู่อย่างต่อเนื่องแต่เราต้องไม่ลืมว่าแท้จริงแล้วมนุษย์ยังคงแข่งแย่งและใช้ชีวิตปะปนกับความเกลียดชังและความเหลื่อมล้ำไม่ว่าจะเป็นระบบที่เอื้อต่อการกดขี่ทางเศรษฐกิจการเลือกปฏิบัติเชิงโครงสร้างและการแบ่งแยกทางสังคมที่ค่อยๆบั่นทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างเงียบงันเมื่อเราปล่อยให้คนบางกลุ่มถูกตัดขาดจากทรัพยากรการศึกษาหรือการดูแลสุขภาพเพียงเพราะอัตลักษณ์หรือชาติกำเนิดเราก็กำลังสืบทอดความรุนแรงในอีกรูปแบบหนึ่งความทุกข์ยากจากความเหลื่อมล้ำมลภาวะในชุมชนยากจนหรือการตีตราที่นำไปสู่การแบ่งแยกล้วนเป็นการฆ่าเพื่อนมนุษย์อย่างช้าๆด้วยวิธีที่ไม่ปรากฏในข่าวหรือตำราประวัติศาสตร์มรดกโลกแห่งความสูญเสียคงทำได้แค่เป็นอนุสรณ์เตือนใจแต่หากมนุษย์อยากก้าวเดินไปสู่สันติภาพอย่างแท้จริงเราต้องแก้ไขความอยุติธรรมที่ฝังลึกในโครงสร้างสังคมและภายในใจของพวกเราเองด้วยครับ